The Quiet Professionals ความสามารถพิเศษศักยภาพความรวดเร็วเฉพาะผู้เชี่ยวชาญ U.S. Army Special Operations Soldiers 3rd Battalion 7th Special Forces Group Airborne กรมรบพิเศษที่ 7 ส่งทางอากาศกองพันที่ 3 หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองทัพบกสหรัฐดำเนินการฝึกปฏิบัติการในระหว่างการฝึก Integrated Training ดำเนินการให้สอดคล้องกันตามลำดับตามสายการบังคับบัญชาแบบคู่ขนานของกองกำลังเฉพาะกิจสะเทินน้ำสะเทินบกณศูนย์การสู้รบทางอากาศพื้นดินนาวิกโยธิน Marine Corps Air Ground Combat Center หัวใจหลักการฝึกอบรมเป็นการเตรียม Green Beret เพื่อสนธิกำลังและดำเนินการหน่วยรบตามแบบ Conventional Forces ในสภาพแวดล้อมที่เข้มงวดห่างไกลสภาพแวดล้อมที่การเข้าถึงน้ำสะอาดไฟฟ้าและสถานพยาบาลประจำที่หรือเคลื่อนที่ถูกลดระดับหรือปฏิเสธอย่างมีนัยสำคัญและทรัพยากรการรักษาและบุคลากรทางการแพทย์ไม่พร้อมหรือจำกัดเป็นเวลานานในฐานะผู้บังคับหน่วยชุดรบพิเศษ ODA 7326 Operational Detachment Alpha ดังนั้นสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับพื้นที่ฝึกอบรมที่นี่คือช่วยให้เราสามารถใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับที่เราจะใช้ในอัฟกานิสถานในการเข้าประจำการที่กำลังจะมาถึงที่ถูกใส่เข้าไปในสถานที่ในเมืองหลายแห่งที่เราเคยไปพื้นที่ฝึกซ้อมช่างมหัศจรรย์จริงๆโครงสร้างที่พวกเขามีนั้นน่าทึ่งมากฉันคิดอย่างไรกับพื้นที่ฝึกที่นี่ณศูนย์การต่อสู้พวกมันช่างมหัศจรรย์จริงๆที่นี่เป็นเช่นนั้นจริงๆพื้นที่ที่จัดเตรียมและเปิดโอกาสให้ทีมอย่างเราฝึกฝนในสภาพแวดล้อมที่คล้ายกันกับสิ่งที่เราจะต้องประสบในสถานที่ซึ่งอยู่ห่างไกลการโรยตัวด้วยเชือกเร่งด่วนการแทรกซึมถอนตัวอุปกรณ์ถอนตัวเกี่ยวติดกับสายสลิงจากเฮลิคอปเตอร์แล้วนั่งบนสายไนลอนที่ถูกหย่อนลงมาจากเฮลิคอปเตอร์แล้วลอยขึ้นไปพร้อมเฮลิคอปเตอร์นาวิกโยธินนั้นสนุกมากพวกเขาเหล่านี้ตั้งใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่พวกเขาเรียนรู้ได้เร็วพวกเขาทำงานหนักพวกเขารู้ดีว่าเราต้องการให้พวกเขาทำอะไรมันแสดงออกมาในการจู่โจมของพวกเขานั่นเองฉันภูมิใจในสิ่งที่เราทำพี่น้องของฉันในทีมนี้เป็นมนุษย์ที่น่าทึ่งมากมีความสามารถอย่างไม่น่าเชื่อฉลาดอย่างไม่น่าเชื่อและพวกเขาก็ปรับตัวได้สำหรับผู้ชายทุกคนณจุดหนึ่งในชีวิตของพวกเขาได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผลักดันให้พวกเขาทำอะไรมากขึ้นกับสิ่งที่พวกเขามีสำหรับฉันแล้วช่วงเวลานั้นก็มาถึงแล้วทำไมฉันถึงเข้าร่วมหน่วยรบพิเศษหน่วยรบพิเศษดูเหมือนเป็นทางเลือกหน่วยรบพิเศษคือทางเลือกนั้นและฉันคิดว่าหากฉันไม่เลือกมันคิดว่าฉันคงทำบาปให้กับตัวเองจริงๆนะก้าวข้ามขีดจำกัดของสิ่งที่ฉันคิดว่าสามารถทำได้เติมเต็มแรงผลักดันนั้นที่ฉันเชื่อมั่นผู้ชายทุกคนรู้สึกว่าตนเองถึงขีดสุดของความสามารถของเขาแล้วหากจะถามว่าสังคมหน่วยรบพิเศษเป็นอย่างไรนั่นเป็นคำถามที่กว้างมากฉันหมายความว่าคุณได้พบกับผู้คนที่น่าทึ่งที่สุดที่คุณไม่รู้ว่ามีอยู่ในสังคมแห่งนี้ The 7th Special Forces Group Airborne เป็นหน่วยปฏิบัติการของหน่วยรบพิเศษกองทัพบกสหรัฐแรกเริ่มก่อตั้งในวันที่ 20 พฤษภาคม 1960 ได้รับการจัดระเบียบใหม่จากกรมรบพิเศษที่ 77 ซึ่งประจำการอยู่ที่ฟอร์ตแบรกรัฐ North Carolina ดังที่บางครั้งเรียกว่า 7th Group ได้รับการออกแบบมาเพื่อคำสั่งวางกำลังโดยการบรรจุมอบหรือขึ้นสมทบและปฏิบัติภารกิจตามหลักนิยม9แขนงสงครามนอกแบบการช่วยเหลือในการต่อสู้เพื่อความมั่นคงภายในประเทศปฏิบัติการโดยตรงการต่อต้านการก่อกบฏหรือการต่อต้านการก่อความไม่สงบการลาดตระเวนพิเศษลาดตระเวนและเฝ้าตรวจปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายปฏิบัติการข่าวสารต่อต้านการแพร่กระจายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง
และกองกำลังการช่วยเหลือด้านความมั่นคง 7. Special Forces ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการปฏิบัติภารกิจการช่วยเหลือในการต่อสู้เพื่อความมั่นคงภายในประเทศของต่างประเทศการต่อต้านยาเสพติดและฝึกอบรมให้กับกองทัพของรัฐบาลที่เป็นมิตรในอเมริกาใต้อเมริกากลางและอเมริกาเหนือรวมถึงแคริบเบียน 7. Special Forces เข้าร่วมในปฏิบัติการ Urgent Fury ในเกรนาดาปี 1983 และในปฏิบัติการ Just Cause ในปานามาปี 1989 7 Special Forces Group ได้ถูกส่งเข้าประจำการอย่างหนาแน่นในอิรักและอัฟกานิสถานเช่นเดียวกับ Special Forces Group ทั้งหมดในสงครามต่อต้านการก่อการร้ายและกรมที่ 7 ได้สูญเสียทหารรบพิเศษในสงครามต่อต้านการก่อการร้ายทั่วโลกมากกว่ากรมรบพิเศษอื่นๆพวกเขามีความสามารถในการช่วยเหลือตัวประกันและปฏิบัติการค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบหากจำเป็นหน่วยนี้เน้นทักษะด้านภาษาวัฒนธรรมและฝึกอบรมในการทำงานกับกองทหารต่างชาติผู้เข้าสมัครจะต้องเรียนรู้ภาษาต่างประเทศซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรมและต้องรักษาความรู้เกี่ยวกับความซับซ้อนทางการเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของภูมิภาคที่พวกเขาไปประจำการภารกิจอื่นๆของหน่วยรบพิเศษหรือที่เรียกว่าภารกิจรองได้แก่การค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบการปราบปรามยาเสพติดการช่วยเหลือตัวประกันความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมการเก็บกู้ทุนระเบิดเพื่อมนุษยธรรมการรักษาสันติภาพและล่าสังหารการตามล่าอาชญากรหรือนักโทษแหกคุกองค์ประกอบอื่นๆของกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษสหรัฐอเมริกา US SOCOM US Special Operations Command หรือการปฏิบัติงานอื่นๆของรัฐบาลสหรัฐอาจมีความเชี่ยวชาญในภารกิจรองเหล่านี้เช่นกันกองกำลังพิเศษดำเนินภารกิจเหล่านี้ผ่านการจัดกลุ่มประเทศออกเป็นทวีปที่มุ่งเน้นทางภูมิศาสตร์ 7 กลุ่มในฐานะหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำลังพิเศษไม่จำเป็นต้องขึ้นการบังคับบัญชาโดยตรงกับผู้บังคับบัญชาในประเทศเหล่านั้นในขณะที่อยู่ในยุทธบริเวณ Theater หน่วยรบพิเศษอาจรายงานโดยตรงต่อหน่วยบัญชาการรบทางภูมิศาสตร์ US SOCOM หรือหน่วยบังคับบัญชาอื่นๆสำนักงานกลางข่าวกรองหน่วยงานข่าวกรองฝ่ายพลเรือนของรัฐบาลกลางสหรัฐศูนย์กิจการพิเศษที่เป็นความลับขั้นสูงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมปฏิบัติการพิเศษรับสมัครจากหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกสหรัฐปฏิบัติการร่วมหน่วยรบพิเศษของ CIA และกองทัพบกปฏิบัติการที่ย้อนกลับไปในอดีตที่หน่วย Military Assistance Command Vietnam Studies and Observations Group หน่วยบัญชาการให้ความช่วยเหลือทางทหารเวียดนามศึกษาและตรวจการในช่วงสงครามเวียดนามและถูกมองว่านี่คือสิ่งเดียวกับสงครามในอัฟกานิสถาน 2001 ถึง 2021 US Marine Corps Video by Lance Corporal William Shogi เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์